ปั้นศักดิ์สิทธิ์ในประเทศจีนสุนัขสายพันธุ์โบราณนี้ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลกโดยในสหรัฐนั้นมีการซื้อขายลูกสุนัขพันธุ์นี้อยู่ในราคา$2 ล้านแต่ทว่าการจะเลี้ยงพวกมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนื่องจากพวกมันนั้นเป็นสายพันธุ์ที่ดุร้ายมากโดยมีเคสของหญิงชาวจีนคนหนึ่งที่ต้องบาดเจ็บกับอาการเลือดออกในสมองและแผลกัดมากมายจากการที่ถูกสุนัขสายพันธุ์นี้โจมตีโดยปกติแล้วพวกมันเป็นสายพันธุ์ที่ถูกเลี้ยงดูมาเพื่อให้ปกป้องฝูงแกะจากหมาป่าและพวกมันก็ถูกแบนจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเพราะว่าเคยทำร้ายประชาชนจนตำรวจต้องเข้ามายับยั้งเหตุการณ์และเนื่องจากสุนัขสายพันธุ์นี้มีขนอยู่ที่บริเวณรอบคอจึงทำให้พวกมันนั้นดูคล้ายกับสิงโตเป็นอย่างมากโดยพวกมันมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ60 ถึง 75 กิโลกรัมและมีแรงกัดที่ 550 ถึง 650 ปอนด์ซึ่งพอๆกับสิงโตเลยทีเดียวสายพันธุ์บัวโบ